ถ้าสมมุติว่าหนูร้องเพลงอยู่บนเวทีแล้วเขาเกิดอุบัติเหตุอะหนูจะทำยังไงหนูบอกว่าหนูคงจะบอกพี่แอมแต่หนูคิดว่าหนูคงต้องขึ้นไปร้องให้จบก่อนร้องเพลงให้จบก่อนมันจะประมาณครึ่งชั่วโมง45นาทีหรืออาจจะขอจบก่อนก็ได้แต่ว่าหนูน่าจะต้องขึ้นไปร้องแล้วก็อาจจะส่งใครไปแบบหนูคิดเป็นจริงเป็นจังนะอาจจะส่งใครไปก่อนร้องเสร็จอาจจะต้องไปเลยแล้วให้พี่แอมเคลียร์ตรงนี้ก่อนหรือว่าส่งพี่แอมไปก่อนหรืออะไรเงี้ยคิดเป็นจริงเป็นจังเลยเขาไม่โอเคโคตรเขาบอกหนูว่าถ้าเป็นตัวเขาจะทิ้งทุกอย่างแล้วไปหาหนูเลยแล้วหนูบอกว่าเฮ้ยขอบคุณ appreciate แต่เราทำแบบนั้นไม่ได้เหมือนกันเรื่องจริงผ่านจอทั้งนั้นเลยอันนี้ก็เลยสุดๆวันนั้นที่แต่งแล้วหนูร้องไห้หนูย้อนกลับไปอ่านจดบันทึกความสัมพันธ์เมื่อจบเหมือนแบบโยนตัวเองลงไปในบ่อความทรงจำอะแล้วก็ค่อยๆปล่อยให้ตัวเองจมน้ำไปเรื่อยๆแล้วก็ค่อยแต่งอีหรือร้องไห้ด้วยไปนั่งอ่านไดอารี่ที่เขียนถึงแฟนเก่าฉันไม่ว่าคนเราคงรักจากใคร Honestly คิดอีกทีแล้วจะดีกว่าไหมโอ้ยอินเฉย โอ้ย อินเฉย โอ้ยปวดใจอ่ะเหมือนผ่านมาได้แล้วแต่มันยังไม่ได้อ่ะทั้ง3คนเอากีเลยว่าความหมายเพลงและคอนเทนต์เนี่ยมันตรงกับทั้ง3คนหนูให้ความสำคัญกับความฝันให้ความสำคัญกับงานที่ทำอนาคตของตัวเองมากๆเลยชีวิตคนเรามันอยู่ในทุกช่วงเวลาที่ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งมาตลอดสำหรับหนูต้องเลือกที่จะร้องเพลงและเลือกที่จะทะเลาะกับที่บ้านแล้วก็เลือกที่จะทิ้งครอบครัวแล้วก็เลือกที่จะมาอยู่กรุงเทพแล้วมันที่มาอยู่กรุงเทพคนเดียวใช่ไหมคะใช่ค่ะมาอยู่คนเดียวแล้วก็ทำงานแต่งเพลงเลี้ยงตัวเองค่ะคุณพ่อไม่ให้แข่งดนตรีแล้วก็ไม่ให้ไปเรียนตอนนั้นก็เลยยอมที่จะแบบว่าแอบออกจากบ้านเลยเพื่อที่จะไปแข่งดนตรีตอนนั้นคือเราพยายามตัดพ่อมากๆเลยก็เกิดปัญหามากมายที่เราอาจจะเป็นเด็กที่ไม่ดีเลยในสายตาคุณพ่ออย่างเงี้ยนะคะหนูต้องเลือกระหว่างเพื่อนกับงานสิ่งที่หนูต้องแลกมาคือโอเคหนูได้ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำแต่หนูต้องแลกมาด้วยความโดดเดี่ยวแล้วก็ความเหงาในจิตใจว่าแบบจนทำให้หนูมีความคิดกับตัวเองว่ากูแบบควรกลับไปเรียนเลยเพราะว่ากูแบบไม่ไหวแล้วมันเหงาเกินเลยมันไม่มีใครให้เราระบายไม่มีใครที่เราคอมฟอร์ตพอที่จะระบายสิ่งที่เราเจอเราแต่ละวันอะไรเงี้ยไม่มีใครที่เราไว้ใจเลยไม่มีเพื่อนเลยอะไรเงี้ยเพื่อนที่เคยคบกันเหมือนเขาก็แยกย้ายไปเติบโตในวัยของเขาก็มีเพื่อนใหม่แล้วเขาคงมองว่าเราเป็นตัวอะไรที่เอื้อมไม่ถึงแล้วอ่ะคือเขาเหมือนห่างเหินกับเราไปมากอะไรเงี้ยแต่มันก็น่าเสียดายทุกเรื่องที่เราเคยผ่านมาด้วยกันไม่เคยคิดว่าวันนี้มันจะมาถึงแต่ใจฉันมันไม่ไหวหรอกเธอไม่ต้องพยายามอีกแล้วจะให้มันเว็บแรกสุดผมตั้งใจให้แบบมีแค่เครื่องดนตรีแค่4ชิ้นอะไรเงี้ยครับแบบว่าอยากให้แบบน้อยที่สุดแต่ว่าให้มันอยู่ที่สุดอะไรเงี้ยด้วยก็มีกีตาร์เบสกลองคีย์บอร์ดเหมือนแบบเครื่องสดทั่วๆไปเลยอะไรเงี้ยมันยากตรงที่ต้องบาลานซ์ไม่ให้มันเยอะเกินร้องนี่แหละครับแล้วก็เลือกเสียงให้มันรู้สึกที่สุดอะไรนะครับความพิเศษสุดในเพลงนี้มันชัดอยู่แล้วว่าเป็น3คนนี้เลยนะครับเว็บแรกก็เลยอยากทำให้มันเรียบที่สุดเลยนะครับแล้วก็แบบความยากก็คือเอาจริงๆผมไม่ค่อยถนัดทำให้มันทำเพลงที่น้อยชิ้นเท่าไหร่ผมไม่ชอบยัดไปเยอะอะไรเงี้ยแล้วแบบมันก็เลยต้องห้ามใจบ่อยๆเหมือนกัน
ผมชอบฟังมากเลยครับ แบบว่าเปิดฟังหลายทีมีหลายๆดอกที่แบบผมจะแอบใส่ไปแบบเพื่อความชื่นใจของตัวเองเหมือนกันแล้วก็พี่ๆก็อนุมัติอะไรเงี้ยครับก็เลยชอบฟังมากก็รู้สึกสมใจแล้วนะ ทุกอย่างมันแบบเป็นไปตามที่เราชอบเป็นไปตามที่คิดอะไรเงี้ยครับค่อนข้างตรงครับมิกไม่ได้เลือกขนาดนั้นด้วยแบบว่ามันเป็นเองตรงที่แบบเราโฟกัสงานเกินอะไรเงี้ยนะเขาก็คิดถึงนั่นแหละครับแต่ว่าเราแบบไม่ได้นึกถึงเขาเลยจริงๆแบบไม่รู้ตัวด้วยนะครับรู้ตัวทีมันเวลาผ่านไปแล้วอะไรเงี้ยแต่บางที priority มันไม่ได้เราไม่ได้เลือกขนาดนั้นนะแต่ว่ามันหลายๆปัจจัยมันทำให้เป็นเองเฉยเลยครับแล้วตอนนี้เขาไม่ได้วุ่นวายแล้วด้วยครับเพราะว่าแบบเขาแค่แบบว่าอยากให้สบายแล้วก็เป็นคนดีก็พอเลยอย่างเงี้ยพ่อก็เปลี่ยนไปมากๆเลยเหมือนกันพ่อก็เปิดใจได้เยอะเหมือนกันกับการที่ได้เห็นเราทำงานได้ดีอย่างเงี้ยเขาก็ดีใจแค่อยากทำในสิ่งที่ต้องการจริงๆไม่ได้ทำเพราะ beauty standard ไม่ได้ทำเพราะความคิดเห็นคนอื่นไม่ได้ทำเพราะคนอื่นอยากให้ทำอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ทำเพื่อเอาใจใครแล้วก็ไม่ได้ทำเพื่อทำให้ใคร impress ในตัวเราเลยหนูว่านั่นมันคือชีวิตที่มันไร้ซึ่งการครอบงำแล้วมันคือตัวตนที่แท้จริงของหนูแล้วกันหนูจะพูดว่า dream girls มันก็แบบก็อาจจะเป็น dream girls ด้วยที่แบบมันคือชีวิตของผู้หญิงที่เป็นตัวเองแบบไร้การครอบงำแล้วมี potential ที่จะทำอะไรก็ได้แล้วเชื่อมั่นในตัวเองเลยหนูว่ามันไม่ใช่ความแปลกใหม่อะไรหนูว่ามันก็โอเคในวงการดนตรีเรามีในวงการฮิปฮอปเรามีเกิร์ลกรุ๊ปเยอะมากอยู่แล้วอะไรเงี้ยอาจจะไม่ใช่ความแปลกใหม่อะไรแต่ว่าหนูรู้สึกว่ากลิ่นไอที่จะได้จากทั้ง3เพลงเป็นกลิ่นไอที่คนรู้สึกว่าเฮ้ยมันหวนให้นึกถึงอะไรมากกว่ามันเป็นกลิ่นไอแบบนั้นมันดนตรีมันไม่ได้ล้ำแบบว้าวนี่คือแบบปียุคเกิน 2,000 ไปแล้วแต่มันคือย้อนวิ่งแบ็กมาสู่อดีตมากกว่าว่าเราโตมากับเพลงอะไรเราเสพอะไรมาหนูว่าน่าจะประมาณนี้หนูว่าถ้าคนดูได้อะไรโอเคนอกจากวิ่งแบ็กนอสตาเจียนิดหน่อยแล้วก็น่าจะในแง่ของคอนเทนต์มากหนูว่าเป็นคอนเทนต์อะไรแบบนี้ในพาร์ทของเกิร์ลกรุ๊ปอาจจะยังไม่ค่อยได้เห็นมากนักจากกันไปตอนนี้ก็ดีแล้วทำไมต้องรอให้ถึงวันนั้นฉันขอเธอ baby please first priority ของหนูคือตรงเนี้ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือพอเขาไม่อยู่ในบรรยากาศชีวิตเราบางทีเขาไม่คอมฟอร์ตก่อนขึ้นหนูต้องทำคอนเทนต์หนูต้องไปสวัสดีคนหนูต้องไปเตรียมตัวแต่งหน้าวอร์มเตรียมความพร้อมขึ้นเสร็จลงมาหนูต้องกลับมาสวัสดีคนคุยกับคนนั้นคุยกับคนนี้ถ่ายรูปทำคอนเทนต์เพิ่มอีกหลังจากอันนี้กว่าที่จะมาได้อยู่กับเขาเขาเคยนับแล้วพูดกับหนูนะเขาบอก3 ชั่วโมงที่เขานั่งรอแบบไม่ได้คุยอะไรเลยไม่ได้พูดอะไรกับหนูเลยทั้งนั้นที่หนูอยู่แค่ตรงเนี้ยแล้วเขาก็มาด้วยถึงขนาดนี้แล้วหนูไม่เคยขอให้เขามาดูหนูคอนเสิร์ตอีกเลยถึงเราอยากจะให้ยูมาดูเราแค่ไหนอะไรเงี้ยก็เป็นอะไรที่แรงเหมือนกันเลยกับในแง่ของเวลา I'm sorry when you were here oh but you're not my first priority ใจเธอมาแทนที่คงไม่ได้ It's so clear when you were here oh I can't let you be my first priority ใจทำอย่าง